1 ทุ่มตรงวันนี้เสร็จงานจากอบรมนวกะนะครับ เดินทางมาปรากฏว่าจะไปใช้สตูดิโอแต่วันนี้สตูดิโอที่ใช้อยู่ประจำนะครับมีโยมก็ใช้ทำกิจกรรมอยู่ก็เลยนั่งรถกลับมาที่ศูนย์วิปัสสนาศึกษานานาชาตินะครับที่กำลังเตรียมสถานที่เอาไว้ที่จะเป็นจุดในการฝึกอบรมในโครงการวิปัสสนาจารย์สัญจรในอนาคตนะครับก็กลับมาใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับนะก็วันนี้ก็เป็นช่วง2 ทุ่มตรงมีนัดกับ ทางกลุ่มวิปัสสนากรุ๊ป USA นี่กี่ปีแล้วเนี่ยคุยไปคุยมากี่ปีแล้วเนี่ยโยมเล็กโยมเจนนี่โยมนุพันธ์เรารู้จักกันกี่ปีช่วงโควิดเลยจ้ะช่วงโควิดนะลำบากโยมเจนนี่เเสียงสะท้อนเพราะใช้2 เครื่องนะต้องขอช่วยคนอื่นตอบนะครับนะก็สไตล์ของอาตมาก็คือจริงๆเราเน้นเรื่องของปฏิสัมพันธ์เพื่อทำความเข้าใจเรียกว่า dialog หรือสนทนานะครับสนทนาเพราะนั้นก็จะมีอีกช่องหนึ่งก็คือช่อง TikTok นะครับเพื่อที่จะแต่ช่อง TikTok ก็สนทนาบางทีสนทนาคือไม่ใช่สนทนาอย่างเดียวแล้วมันไม่ใช่การบางทียังไม่ฟังเลย ใส่เลยนะครับเพราะนั้นกระบวนการที่1เนี่ยคือเมื่อเราฟังไม่เป็นมันมี2อาการนะคือฟังไม่เป็นคือเถียงทันทีไม่ใช่หยุดพออย่ามาสอน ยิ่งใน TikTok ดียิ่งตอนนี้เนี่ยโอ้พอเข้ามาปุ๊บเป็นไงฮะเป็นไงนี่ไงว่าแล้วที่มันเกิดเรื่องเนี่ยเพราะใช้สื่อไง มาแล้วชี้หน้าใส่เลยเอาอีกแล้วเปิดมาช่องเจอพระทำอย่างนี้อีกแล้วนะช่วงนี้จะถี่มากเลยนี่ทำให้เห็นว่าความมีขันธ์5ในเรามีเราในขันธ์5เนี่ยไปยึดอุปทานตามกระแสนิยมเนี่ยเป็นเอามากแล้วที่สำคัญคือภูมิต้านทานทางสติปัญญามันน้อยอ่ะมันอ่อนอ่ะว่าง่ายๆนะคือไม่ได้บอกว่าปัญญาอ่อนแต่หมายถึงว่าสติปัญญาในการที่จะแยกแยะอะไรได้มันอ่อนไปหมดเลยทีนี้นะครับเจริญพรคุณกิ๊กคุณตีอีกทางต้องชังด้วยเนาะซึ่งทำเนี่ยสิ่งที่ทำไม่เปลี่ยนสิ่งที่ทำไม่มีทางเปลี่ยนเลยคือกฎตายตัวของธรรมดาเนี่ยไม่เปลี่ยนแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนคือทิฏฐิถ้าทิฏฐิเรายังเปลี่ยนไม่มั่นคงในพระรัตนตรัยเราก็ต้องทำทิฏฐิให้มั่นคงนิยตะอนิยตะนะครับถ้านิยตะแล้วเป็นไงฮะนิยตะโพธิสัตว์ใช่ไหมครับคือผลที่มั่นคงแน่นอนก็ถ้าเราเป็นนิยตะก็แสดงว่าเราต้องมั่นคงในพระรัตนตรัยมั่นคงในโลกิยะก่อนให้มั่นคงในโลกิยะก่อนบางคนเขาบอกว่าผมเนี่ยมั่นคงในโลกุตระเนี่ยผมเป็นโสดาบันเลยออกตัวเลยผมเป็นโสดาบันนะครับแต่พอเจอข่าวแบบนี้โอ้โหลุมแสดงความคิดเห็นกันไปในทางที่ไม่เห็นเลยว่าแววของโสดาบันจะมีนี่ก็แลกเปลี่ยนนะวันนี้ก็ไปนะครับไปบรรยายจริงๆเขาให้เวลา1 ชั่วโมงครึ่งซึ่งกว่าจะเข้าเตรียมตัวอะไรนู่นนี่เสร็จก็พานอวกาศเนาะพานอวกาศก็ต้องเข้าใจนะครับแต่ก็ประมาทไม่ได้นะพานอวกาศไม่แน่นะท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ไม่ได้ปิดกั้นมรรคผลนิพพานนะครับวันนี้มาคุยกันในหัวข้อละได้ละเลยถ้าบอกว่าละเลยเนี่ยนึกถึงอะไรครับชีวิตทุกวันตื่นมาตอนเช้าใหม่ไม่มีอะไรที่จะเป็นเรื่องที่เจริญจิตเจริญใจนะครับก็เป็นละเลยเหมือนกันนะแต่คนละเลยกันนะเฮียตีครับวันนี้เฮียตีละอะไรบ้างครับที่ละเลยแล้วกราบนมัสการพระอาจารย์ครับสวัสดีทุกท่านครับผมวันนี้ที่ละเลยได้แล้วเหรอครับครับจะตอบยังไงดีก็ไม่ได้เป็นการละครับแต่เป็นการรู้ซะมากกว่าเข้าท่ารู้แล้วมันละได้ไหมรู้แล้วมันละได้ไหมละมันเป็นผลแล้วเวลารู้เนี่ยละได้ไหมละได้ครับบางอย่างนะครับถ้าเชื้อมันถ้าเราออกห่างเชื้อมากพอมันก็ละได้แต่บางอย่างก็ยังต้องฝึกอีกเยอะครับครับผมขอบคุณมากครับได้ยินไหมคุณปูได้ยินไหมครับ
แต่ตอนนี้มีคนปวดฟันนะพยายามละการปวดฟันอยู่โอเค คุณปูครับ วันนี้ละอะไรมาบ้างแล้วครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ก็วันนี้ละความขี้เกียจนะคะ ก็ขี้เกียจอยากนอน แต่ว่าก็ทำงานค่ะ โอเคครับ มีละอะไรที่เป็นพิเศษกว่านั้นไหมละเลยอะไรบ้างไหมวันนี้ไม่อยากสนใจอะไรสักอย่างหนึ่งละเลยได้ไหมแบบนี้ ก็ละเลย หน้าที่ ละเลยเหตุผลอื่นๆแล้วก็ตั้งใจทำงานค่ะ โอเคมันเป็นบัญญัติเนาะเวลาเราคุยกันสนทนากันแล้วมันเป็นบัญญัตินะครับอนุโมทนาบุญกับคุณกิ๊กด้วยนะครับสำหรับลำไยอบแห้งจากเดี๋ยวบอกจากภูเก็ตจากเชียงใหม่ใช่ไหมครับอนุโมทนาด้วยเดี๋ยวจะเอาไปทำน้ำลำไยถวายวันที่จะสอบสมถะนะครับน่าจะเป็นวันนี้แหละใกล้ๆวันที่27นี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศขึ้นสมถะปี68นะครับมันไม่แน่ใจว่าศาลาจะเสร็จทันหรือเปล่าแต่ตอนนี้กำลังเร่งกันอยู่นะครับคุณกิ๊กครับวันนี้คุณกิ๊กได้ละอะไรบ้างหรือยัง กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้ค่ะเมื่อตอนทุ่ม 15อยากจะฟังธรรมอะค่ะ แต่พอมาเปิด TikTok ก็เลยไม่ได้ฟังธรรมเลยค่ะ อันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคะ ไม่เจริญกุศล แต่ที่วันนี้ละก็คือ ปกติจะดูหนังค่ะ วันนี้ไม่ดูค่ะพระอาจารย์ก็คือกุศลก็ไม่เจริญ แล้วก็อกุศลก็ละได้นิดหน่อยค่ะพระอาจารย์ครับขอบคุณค่ะครับผมโอเคมาถามทางนี้บ้างนะครับถามเจาะจงเนาะถามโยมนุพันธ์แล้วกันโยมนุพันธ์ในอริยสัจสี่นะครับอาการไหนครับอาการไหนที่ควรละครับในอริยสัจสี่มีอาการมีสภาวะของทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอาการไหนที่ควรละครับโยมคิดว่าสมุทัยก็สมุทัยนะครับสมุทัยเนี่ยละมีการละได้กี่สเต็ปกี่ขั้นตอน3ค่ะ3ขั้นตอนนะครับยังไงครับสมุทัยคือถ้าว่าให้ฟังก็คือตัณหาเนาะรู้เหตุค่ะพอเรารู้เหตุเราก็ค่ะรู้เหตุพอรู้เหตุแล้วเราก็กำหนดก็กำหนดรู้แล้วก็เห็นกำลังรู้แล้วก็รู้ว่าดับไปอะค่ะโอเคครับผมขอบคุณมากนะครับเนี่ยเห็นไหมคำว่าละพอพูดในฝั่งโลกิยะก็ต้องละอะไรก่อนละอกุศลให้ได้ครับถ้าอกุศลเกิดขึ้นในใจก็ต้องละในใจนะครับถ้าอกุศลเกิดขึ้นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายก็ต้องละอกุศลทางตาหูจมูกลิ้นกายถามครับว่าวันนี้เราใช้โซเชียลละอกุศลไหมหรือขยายอกุศลหรือเราใช้โซเชียลในการละอกุศลแล้วก็ขยายกุศลประเด็นคือโซเชียลจริงๆมันคือนี่ส่วนไอ้กำลังของเทคโนโลยีช่วยในทั้งกำลังทั้งฝั่งกุศลอกุศลนะเครื่องมือพวกนี้เป็นกลางนะครับเครื่องมือพวกนี้เป็นกลางมันอยู่ที่คนใช้นะครับว่าคนใช้จะเป็นคนกรุงเทพหรือเปล่าไม่มีใครตบมุกบ้างเหรอก ราบขออนุญาตพระอาจารย์ได้เขียนเรื่องนี้เลยค่ะคือเมื่อวานเนี่ยมันมีสภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะก็คือเมื่อวานมันเป็นวันพระใช่ไหมคะปกติวันพระเราก็จะไม่ค่อยดูโซเชียลอะไรเพราะเราสมาทานไว้เงี้ยค่ะแล้วก็คือพอสติมันหายไปใช่ไหมหนูหยิบโทรศัพท์หยิบแท็บเล็ตขึ้นมาแล้วก็สไลด์ไปเนี่ยค่ะแล้วก็ไปเห็นภาพนักร้องกำลังร้องเพลงแล้วสะดุ้งอะค่ะพระอาจารย์มันเกิดใจมันแป้งแบบรึบขึ้นมาเลยว่าวันนี้วันพระนี่หรือว่าคือมันเห็นปัญหามันเห็นความแบบที่เขาบอกว่ามันเห็นขนาดของความบันเห็นปริยุทธฐานใช่ค่ะพอหนูสะดุ้งแค่นั้นนะคะหนูก็เลยปิดโทรศัพท์แล้วก็เดินไป
ไปเดินจงกรมอะค่ะแล้วก็จะบอกว่าอกุศลที่มันปรากฏในใจแล้วมันกระชากใจให้บอกว่ากามเนี่ยเป็นเหตุแห่งทุกข์ก็คือไอ้รูปที่กำลังดูอยู่เนี่ยกำลังฟังอยู่ว่ามันเป็นอกุศลหนูก็เลยรีบปิดโทรศัพท์แล้วก็ออกไปเดินจงกรมอะค่ะก็เลยมีสภาวะนี้พอดีค่ะเลยเอามาแลกเปลี่ยนนะคะนี่เขาเรียกว่าวิรัตทันทีนะวิรัตนะวิรัตที่เราเวลาเราสมาทานเสร็จแล้วเราก็จะตั้งใจเพื่อที่จะวิรัตที่เขาเรียกวิรัตศีลนะครับอันนี้ก็เป็นกระบวนการวิรัตแต่วิธีการวิรัตแบบนี้คือวิรัตโดยกระบวนการของอินทรีย์สำรวมอินทรีย์ไว้ง่ายนะครับซึ่งการสำรวมอินทรีย์เนี่ยเป็นเบื้องต้นของการเจริญสตินะครับแล้วก็เป็นศีลด้วยเป็นกระบวนการในการทำศีลให้บริสุทธิ์นะครับทีนี้มาดูวันนี้ก็หยิบยกจากที่ได้อธิบายพระใหม่เหมือนกันส่วนใหญ่เนี่ยเราจะได้อะไรฮะเราจะฟังกันเยอะในยุคนี้นะครับแล้วเราก็ตามหาความจริงอันที่หนึ่งที่เราเข้าใจก็คือสัจจะใช่ไหมครับสัจจะคืออะไรสัจจะคือความจริงนะครับสัจจะคือความจริงมีสองครับนะความจริงมีสองความจริงหนึ่งคืออะไรครับความจริงมีสองความจริงที่หนึ่งคืออะไรครับความจริงที่หนึ่งคืออะไรครับขออนุญาตตอบค่ะครับปรมัตถสัจจะค่ะความจริงสมมติสัจจะโอเคขอบคุณมากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นความจริงอย่างอื่นถ้าเป็นความจริงอย่างอื่นก็คือต้องแยกให้ออกว่าความจริงสมมุติกับความจริงปรมัตถ์ใช่ไหมครับอันนี้คือสัจจะเนาะสัจจะทีนี้ความจริงที่เป็น ความจริงที่เป็นสัจจะที่เป็นสมมุตินะครับแล้วก็ความจริงที่เป็นปรมัตถ์ทั้งสองอย่างนี้ต้องคู่กันไหมครับเหมือน Coffee Mate ไหมต้องคู่กันไหมต้องคู่กันไหมหรือมีแค่อันใดอันหนึ่งหรือมีแค่อันใดหนึ่งเพราะนั้นสัจจะที่เป็นสมมุติเนี่ยนะครับเราจะได้อะไรมาเราจะได้บัญญัติมานะครับวันนี้ก็ถามพระในนวากาศเนี่ยถามว่าหายใจเนี่ยลมหายใจเป็นรูปหรือเป็นนามเชื่อไหมก็ยังตีกันเพราะว่าเราไม่เคยได้ยินสัจจะในทางพุทธศาสนาหรือไม่ได้ฟังเราก็จะเข้าใจว่าชาวบ้านก็ในเมื่อมองไม่เห็นเนี่ยก็จะเป็นนามใช่ไหมครับแต่มีพระองค์หนึ่งที่ทำอย่างเงี้ยไอ้นี่มันกระทบได้นี่กระทบได้ต้องเป็นรูปสิกระทบได้ต้องเป็นรูปเริ่มให้คุยกันก่อนตกลงเนี่ยเราทำวินัยเดียวกันหรือเปล่าวินัยเดียวกันจริงทำไมตีกันล่ะเพราะสภาวะธรรมเนี่ยมันยังไม่จริงมันมีสองส่วนที่เป็นอัตตามีสองส่วนที่เป็นส่วนหนึ่งก็คืออัตตาบัญญัตินะครับอีกส่วนหนึ่งเป็นจริงอยู่แล้วคือเป็นปรมัตถ์ตอนนี้คนสับสนกันระหว่างสองอย่างนี้นะครับรูปจับได้นามจับไม่ได้จริงๆเนี่ยมีบางรูปที่จับไม่ได้ด้วยซ้ำไปรูปทางใจครับการกระทบที่มันเกิดขึ้นในใจมีเขาเรียกอะไรนะสัพปฏิฆะสัพปฏิฆะแต่ถ้ารูปกระทบกับรูปนี่เรียกว่าสัพปฏิฆะนะครับสัพปฏิฆะก็คืออย่างเช่นตากระทบกับแสงเนี่ยสัพปฏิฆะแต่เวลาเกิดรูปทางใจขึ้นมามันเป็นสัพปฏิฆะนะครับนามเป็นหน้าที่ของนามเนี่ยก็ถามเอาแบบนี้นี่เรียกว่าเข้าใจแบบนี้เนี่ยแสดงว่าได้สัจจะที่เป็นสมมุตินะได้สัจจะที่เป็นสมมุติแต่ถ้าเข้าใจลึกลงไปอย่างเมื่อกี้บอกว่าละใช่ไหมครับนั่นแสดงว่าละความเห็นที่ผิดเสียต้องได้สัจจะก่อนนะเห็นผิดที่เป็นสมมุติเห็นผิดที่เป็นสมมุตินี่คืออะไรฮะคือทิฏฐิที่เป็นสัมมานะเพราะฉะนั้นสัมมามันจึงมี2 เวคือเวนี้ด้วยนะครับเวที่เป็นสัมมาที่เป็นสมมุติกับสัมมาที่เป็นปรมัตถ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติเนี่ยตัวเนี้ยเป็นบัญญัติเราก็ต้องฟังในข้อมูลที่ถูกต้องแยกแยะได้กลั่นกรองได้เราคุยกันได้เราต้องใช้สมมุติเราจะใช้วิมุตติมาคุยกันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราปฏิบัติเนี่ยยังไงเราก็ต้องมีสมมุติทีนี้ถ้าเกิดว่าสมมุตินั้นน่ะมีความคลาดเคลื่อนเพราะไม่ศึกษาเราจะไปอ้างว่าอะไรนะโอ้ฉันมาสายปฏิบัติจริงๆไอ้ที่พูดออกมาทั้งหมดคำว่าปฏิบัติเป็นสมมุติเราจะรู้ได้ไงว่าจะมาสายปฏิบัติในเมื่อเราไม่สื่อสาร
เห็นไหมเพราะฉะนั้นการสื่อสารเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่อย่างแรกเลยคือ การละสมมุติที่เข้าใจผิด เป็นสมมุติที่เข้าใจถูกนะครับเพราะนั้นใครที่กำลังปฏิบัติแล้วมั่นใจมากๆว่าฉันเป็นสายปฏิบัติฉันเป็นสายที่แบบว่าฉันไม่เอาสมมุติฉันเอาวิมุตติเลยฉันเอาความว่างเปล่าเลยต้องกลับไปทบทวนตั้งแต่เรื่องศีลเลยครับว่าถ้าคุณเข้าถึงความว่างเปล่าเดี๋ยวนี้คนก็จะมาเยอะมากพักหลังนี้เยอะมากนะครับอาตมาเองก็โดนเรียกว่าอะไรนะก็โดนทดสอบนะก็มีเนี่ยมาที่วัดเนี่ยก็มาบอกว่ามาสอนแบบเนี้ยผิดนะเพราะว่าที่สอนแบบเนี้ยไม่ได้สอนให้รู้วิมุตติที่สอนนี่เป็นสมมุติหมดเลยนะครับก็เลยถามโยมกลับไปว่าโยมและที่โยมพูดตรงไหนที่เป็นวิมุตติมั่งไม่มีและที่โยมคิดตรงไหนเป็นวิมุตติมั่งก็ไม่มีมันไม่มีตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นที่พูดมามันเป็นสมมุติหมดเห็นไหมแสดงว่าที่โยมพูดย้อนแย้งในตัวเองแล้วโยมพูดสมมุติแต่โยมบอกว่าความจริงมันเป็นวิมุตติการจะบอกความจริงแบบนี้กับใครสักคนอันตรายมากนะครับมันจะเป็นสัทธตทิฏฐิการสร้างสัทธตทิฏฐิคือการสร้างความเชื่อแล้วให้ยึดว่าเราไม่มีตัวตนมันไม่ใช่เป็นการให้เข้าใจแบบที่มีสภาวะรองรับดังนั้นมันต้องเป็นคู่ขนานกันสภาวะที่อยู่ระหว่างคู่ขนานตรงนี้นะครับตรงนี้แหละตรงนี้นะตรงนี้แหละตรงนี้คืออะไรครับตรงนี้คือกิจครับกิจเห็นไหมฮะกิจที่เกิดขึ้นระหว่างสมมุติเนี่ยตรงนี้แหละมันจะอนุโลมปฏิโลมนะครับกิจจญาณความรู้ที่เกิดขึ้นระหว่างตรงนี้เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราปฏิบัติเราต้องสังเกตทั้งที่เป็นวิชามานะบัญญัติคำว่าวิชามานะบัญญัติคืออะไรครับคือการแจ้งนิโรธคือการแจ้งเห็นการดับอาการที่แจ้งเห็นการดับพวกนี้นะครับก็จะต้องมีสมมุติเพราะนั้นถ้าสมมุติเป็นชื่อของสัจจะเรียกว่ายาน16ก็ต้องฟังแล้วว่ายาน16เนี่ยใช้สมมุติอธิบายสภาวะอะไรเห็นไหมฮะเห็นไหมเพราะนั้นทิฏฐิที่เป็นสัมมาทิฏฐิต้องมีทั้งฝั่งโลกิยะและโลกุตตระนะยังไม่ถึงโลกุตตระแต่มันคือการเข้าไปเห็นเนี่ยเข้าไปเห็นตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นกิจจญาณแล้วอันนึงเมื่อกี้คืออะไรครับที่โยมนุพันธ์พูดถึงแล้ววันนี้พูดถึงการละนะอะไรนะครับกัตตยานจ้ะค่ะกัตตะก็คืออะไรกัตตะคืออะไรกัตตยานคืออะไรกัตตยานมันเห็นดับเห็นว่ามันดับไปแล้วถ้าเห็นดับไปแล้วใช่ไหมว่าทำแล้วค่ะกะแปลว่ากิริยากะตะค่ะตะแปลว่าแล้วมีคนเรียนบาลีมาด้วยกิริยาใช่ไหมเพราะฉะนั้นกะตะเนี่ยก็คือทำได้แล้วไงเย่ทำได้แล้วนะครับก็จะสำเร็จตัวนั้นเป็นกะตะแล้วทีนี้กะตะเห็นไหมเพราะฉะนั้นญาณในระดับที่1เนี่ยคือสัจจะเนี่ยถูกรู้เพราะสมมุติก่อนเสมอไม่มีทางใครรู้วิมุตติโดยไม่ผ่านสมมุติทีนี้ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับเราจะรู้ได้ไงครับว่าสัจจญาณที่เราได้ยินได้ฟังนั้นเป็นของจริงบางคนก็บอกว่าพระไตรปิฎกโดนแก้แล้วแก้อีกบ้างละคำนี้เป็นคำพุทธเจ้าคำนี้เป็นคำสาวกคำนี้แต่งใหม่คำนี้แต่งมานานแล้วได้ชี้แบบนี้เราจะพิสูจน์ได้ไงครับโยมนุพันธ์ว่าอันเนี้ยคือสัจจะคือความจริงที่พระพุทธเจ้าพูดไม่ใช่อาจารย์พูดว่าพระพุทธเจ้าพูดนะหรือไม่ใช่ว่าเราได้ยินได้ฟังเพราะมีคนพูดทำยังไงครับทราบได้ไหมเราจะทราบได้ยังไงเรากำหนดว่าอันนี้เป็นงี้แล้วเราก็รู้ของเราเก็บรู้เรากำหนดรู้ของเราด้วยความเป็นเราไหมตอนแรกมันก็ยังไม่ได้แยกรูปนามมันก็ยังเป็นเราอยู่ถ้ามันแยกไปแล้วความเป็นเรามันจะค่อยๆบางเบาออกไปเพราะมันเป็นด้วยตัวของมันเองอะค่ะอาจารย์ไม่ต้องไปกำหนดว่าไม่ใช่เรานั่นแหละครับเอาแล้วถ้าเราบอกว่านี่ไม่ใช่เรามีแต่รูปแต่นามอันเนี้ยมีโอกาสเพี้ยนนะเคยเจอไหมเพราะว่ามันบางเมื่อพระอาจารย์มันเป็นเหมือนเส้นบางๆที่จะพอบอกไม่ใช่เราบางทีมันก็เหมือนกับการกำหนดมันก็ช่วยแต่ว่าถ้าเราไปเชื่อว่าไม่ใช่เราซะก่อนที่เราจะเห็นอะไรทั้งหมดทั้งมวลก็เหมือนกับเราไป
เราไม่ปลูกต้นไม้เราก็จะเอาแต่ผลนะพระอาจารย์ให้การที่เห็นว่าไม่เป็นเรามันน่าจะเป็นผลของการกระทำค่ะพระอาจารย์บางทียุคสมัยมันต้องรีบนะคือมันรีบเอาผลเลย ยังไม่ปลูกยังไม่เพาะเมล็ดเลยว่าอาจารย์อาตมาชอบพูดไงพอมาปุ๊บเราก็พยายามให้เขาได้เข้าปฏิบัติเร็วๆนะดันไปเจองอนงูกตาโตยังไม่อ้าปากกอไก่เลยไปงอนงูกตาโตแล้วนะครับอันนี้ทำไมมันว่างอยู่แล้ว ยิ่งเจตนาทำนั่นแหละยิ่งไม่ว่างมันคนละสภาวะถ้าเกิดอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยถ้าสมมุติคุณกิ๊กเนี่ยเป็นสายที่ใคร่ครวญไตร่ตรองอยู่แล้วนะแล้วอภิธรรมมาด้วยคุณกิ๊กเจออย่างนี้คุณกิ๊กจะทำยังไงครับคุณกิ๊กไอ้นี่ไปเจตนามันอย่างเงี้ยมันถึงเป็นตัวตนไงมันไม่มีตั้งแต่แรกจะไปทำมันนะกิ๊กโดนอย่างนี้มาตลอดเลยค่ะถูกคนแล้วนั้นคือเวลาไปที่ไหนช่วงหลังอะค่ะคือแต่ก่อนไม่มีนะคะกิ๊กมาสังเกตว่าในแต่ละยุคมันความสนใจในสภาวะไม่เหมือนกันก่อนที่จะมาไม่มีเราอย่างเงี้ยมันจะเป็นยุคของความรู้สึกตัวก่อนอาจารย์ก่อนยุคของความรู้สึกตัวก็จะเป็นยุคของยุคหนอก่อนมันจะมีความฮิตกันเป็นช่วงอะค่ะกิ๊กเจอคนบอกว่าไม่มีเรามาตลอดนะคะแต่ที่ไม่เคยไปเถียงเขาอะครับเพราะว่าเมื่อไหร่เขาก็บอกว่าเราอะถือบัญญัติแล้วเมื่อไหร่เราจะเห็นความว่างเนี่ยค่ะโดยส่วนใหญ่แล้วหนูไม่ได้แนะนำแล้วก็ไม่อะไรค่ะได้แต่รับฟังอะค่ะก็ถ้าไปแนะนำก็เดี๋ยวเราไปแนะนำอีกนี่อาจารย์คะแต่สมัยยุคนี้ค่ะคือเราเป็นฮาร์ดคอร์ในการภาวนามานานนะคะคืออยู่ในวงการก็แล้วกันค่ะยุคนี้จริงๆนะคะเห็นเป็นแบบนี้จริงๆนะคะหนูก็ว่าแปลกดีนี่แหละครับสิ่งหนึ่งที่อาตมารู้สึกว่าอาตมาว่านะสำนักเรามาถูกทางคือสำนักเราอีกแล้วเห็นไหมเราต้องเข้าใจนะคำว่าเราก็คือไม่ได้ผิดนะมันต้องสื่อสารกันด้วยความเป็นเราว่าอัตตาที่เราเป็นวิหารธรรมของแต่ละคนน่ะใช้เครื่องมืออะไรเพราะเรามาแลกเปลี่ยนกันอย่างที่จะสอบสมถะเนี่ยนะครับถ้ามองเห็นด้วยความไม่เป็นเราจริงๆเหมือนโยมนุพันธ์อย่างเงี้ยโดนผ่าไป8 ทีเนี่ยนะครับถ้ามันไม่มีปัญญาผ่า8 ทีเป็นเราทุกทีอ่ะลองคิดดูว่าอาตมาว่าตุยแล้วแหละโยมนุพันธ์เขาเจริญกรรมฐานโดยการผ่าตัดอาจารย์ชอบแช่งโยมเจอทีไรก็บอกว่าเจอทีไรก็บอกไม่น่ามันไม่น่ามีชีวิตอยู่เลยไอ้คนนี้เจอทีไรก็ได้ยินแต่พระอาจารย์พูดแบบนี้ขำดีนะขำนะถ้าโกรธก็บอกด้วยนะไม่โกรธเลยจะขำอ่ะอาจารย์มั่นใจเหลือเกินว่าโยมจะไม่รอดอาตมาว่าทุกคนไม่รอดที่ฟังอยู่ตอนนี้ไม่มีใครรอดแล้วครับแต่จะเอาเครื่องมืออะไรครับที่จะไปเผชิญหน้ากับสิ่งที่เราไม่รอดแน่ๆดีไม่ดีครับไม่ใช่คนเข้าโรงพยาบาลบ่อยนะที่จะมีชีวิตรอดคนไม่เคยเข้าอาจจะไม่รอดก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความจริงที่เราคุยกันวันนี้ว่าละเนี่ยมันละยังไงอย่างแรกเลยครับที่อยากจะสื่อสารนะครับในสังคมปัจจุบันเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยคือถ้าเราจะละเนี่ยเราต้องละทิฏฐิที่ชั่วออกก่อนนะครับละทิฏฐิที่ชั่วออกก่อนวันนี้ก็มาคุยให้ฟังว่าจริงๆไอ้สัจจญาณเนี่ยถ้าเราไม่มีความรู้ไม่มีทางหรอกครับที่จะละสิ่งที่มันเป็นบาปอกุศลและบาปอกุศลเนี่ยเป็นพระราชาที่นั่งอยู่เสมอเมื่อไหร่เก้าอี้นี้ไม่เคยว่างนะเก้าอี้นี้ไม่เคยว่างเพื่อนพระราชาที่เป็นฝั่งอกุศลสั่งประหารคนดีในจิตในใจเราเนี่ยอยู่เสมอเลยก็คือพระราชาที่ออกคำสั่งด้วยใช้อะไรฮะใช้มหาอมาตย์ทั้ง3คือโลภะโทสะโมหะเห็นไหมเพราะฉะนั้นพอโลภะโทสะโมหะเนี่ยเขาบริหารงานในชีวิตเราเนี่ยมาก่อนตั้งนานแล้วเพราะฉะนั้นพอเราจะสถาปนาพระราชาองค์ใหม่เข้าไปพระราชาองค์ที่ชื่อว่าวิชชาองค์ที่ชื่อว่าสติเนี่ยจะสถาปนาเข้าไปปุ๊บโอ้ลำบากแล้วทีนี้
ดีไม่ดีเจอโมหะเนี่ยเหมือนที่คุณกิ๊กว่านั่นแหละคือทำให้ว่างจากวิชาไปเลย โดยให้เข้าใจว่าความว่างนั่นแหละ คือสิ่งที่ถูกต้องนี่มันเป็นอย่างนี้เพราะนั้นข้อที่เรามีสัจจะคือความรู้เนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องที่จะมีความเห็นตามที่เป็นสมมุติก่อนเสมอนะครับเพราะว่าพอยุคนี้นะครับต้องการสิ่งที่มันสำเร็จรูปดึงนะครับเข้าไปปุ๊บนะครับก่อนออกแถมสำเร็จรูปไปอีกนะครับรับขนมจีบซาลาเปาไหมตึ้งหนึ่งความง่ายเนี่ยคือความเข้าใจอย่างง่ายเห็นไหมฮะแต่ส่วนที่จะเข้าถึงคือกิจญาณถามว่าทุกวันเนี้ยเราเนี่ยใช้ทำกิจอะไรได้บ้างรูปนามที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยเราใช้โดยบัญญัติส่วนเดียวหรือเปล่าหรือได้ทำกิจอย่างอื่นเข้าไปเช่นมีการระลึกรู้สถานการณ์ของชีวิตของจิตใจที่มีอยู่เนี่ยมันเป็นความรู้ตามจริงไหมเพราะว่าถ้ามันมีเรารู้เนี่ยมันก็ต้องตอบคือความรู้ที่เป็นสัจจะญาณแต่ถ้ามันมีอาการของจิตรู้การสนทนาจะเปลี่ยนบัญญัติเป็นอีกแบบหนึ่งเชื่อไหมคำพูดเนี่ยนะครับคำพูดเนี่ยต่อให้ไม่บรรลุอะไรเลยแต่มีปริยัติมาพอสมควรเนี่ยสามารถรู้ได้โดยคำพูดนะจากประสบการณ์อาตมาเลยอันนี้คืออาตมาโดนมาเองวันช่วงหนึ่งที่อาตมาตอนนั้นพรรษาหนึ่งรอบแรกนะพรรษาหนึ่งรอบแรกปี52ออกพรรษาปุ๊บอาตมาไปอยู่กับคุณโจรจันไดนะครับถามว่าทำไมไปอยู่ที่นั่นก็คือติดต่อไปบอกว่าอาตมาจะขอไปอยู่ตรงนั้นช่วยอนุเคราะห์เรื่องอาหารหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้เขาก็โอเคนะครับแล้วก็ไปเรียนรู้สังคมบอกว่าอยากจะกลับมาพัฒนาแถวบ้านเรานี่แหละแถวสงขลาอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะพาโยมพ่อตอนนั้นยังไม่บวชนะครับไปปลีกวิเวกออกนะครับเราก็ไปอยู่ก็ไปปฏิบัติก็อยู่ได้กินอยู่แบบพระเนาะก็ไม่มีอะไรมากเขาก็ถวายอาหารแต่มีครั้งวันหนึ่งที่มีโอกาสสนทนาตรงนั้นก็จะมีบ้านดินเป็นชุมชนบ้านดินเนาะที่แม่แตงเนี่ยมันจะมีชุมชนหนึ่งซึ่งคุณแม่สิริกรินชัยไปสอนกรรมฐานแล้วก็มีกลุ่มคนเชียงใหม่เนี่ยมีอาจารย์จากมช.คุณกิ๊กไปสร้างโรงเผาเซรามิกแถวบ้านคุณโจนะครับแล้วก็มีเป็นชุมชนอาตมาก็เดินผ่านไปเงี้ยเขาก็เห็นพระนะอาจารย์นั่นเนี่ยเขาก็เห็นพระเขาก็เป็นอาจารย์เป็นผู้ช่วยวิปัสสนาจารย์ของคุณแม่สิริทีนี้เขาก็เดินมาถามเราไอ้เราก็ภาวนาทุกวันเลยนะครับเขาก็เดินมาถามนะครับว่าพระคุณเจ้ามาอยู่ที่นี่นานหรือยังบอกอ๋อมาอยู่ได้ประมาณเดือนนึงแล้วโยมอ๋อพอดีผมบ้านอยู่ตรงนี้ก็คุยกันไปนะฮะแล้วก็ชวนไปดูไอ้ที่เขาทำเซรามิกนะครับแล้วเขาก็ถามเหมือนสนทนาน่ะแต่เราไม่รู้หรอกว่าเขากำลังสอบอารมณ์เราเพราะเราไม่รู้ไงว่าอ๋อแบบนี้คือวิธีการที่จะสนทนาเพื่อที่จะดูว่าความเข้าใจของเราถูกหรือผิดถูกหรือผิดเสร็จแล้วเขาก็ถามว่าบวชนานหรือยังครับอะไรเงี้ยก็อ๋อนี่ได้เราก็เข้าใจตอนนั้นว่าเราได้พรรษาแล้วนะเราบวชออกพรรษาเนี่ย5 เดือนเขาบอกอ๋อบวชมา1 พรรษาแต่ตอนจริงๆคือถ้าบอกว่า1 พรรษาก็คือต้องครบปีนะอ๋อบวชมา1 พรรษาเนี่ยพอบวชวันที่เท่าไหร่อ๋อโอเคเขาก็บอกครับแล้วมาอยู่ที่นี่พระอาจารย์สนใจอะไรก็บอกอยากมาปลีกวิเวกอยากมาภาวนาก็ถามต่อว่าแล้ววิธีการภาวนาของพระอาจารย์เป็นยังไงนะครับตอนนั้นก็พุทโธนะครับพุทโธก็เอาใจวางดูพุทโธนู่นนี่นั่นแล้วอาการเป็นไงบ้างครับไม่ใช่อะไรหรอกคือผมเองเนี่ยผมก็อยากเรียนรู้เขาก็โน้มนะให้เราพูดให้ฟังพอพูดจบนะครับพระอาจารย์ผมมีอะไรจะถวายพระอาจารย์นะเราก็นึกว่าเขาจะถวายถ้วยน้ำชาหรืออะไรอย่างงี้คือผมอยากจะถวายความรู้อย่างหนึ่งพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์เนี่ยยังเป็นพระใหม่นะครับแต่การที่พระอาจารย์ภาวนาเนี่ยมีว่างมีตัวเบามีใช่ไหมมีแล้วเป็นไงบ้างอาจารย์มันเหมือนกับเรามีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาว่าเนาะทุกนี่มันดับได้จริงๆนะผมอยากจะถวายพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ถ้าพระอาจารย์จะรักเส้นทางนักบวชนะพระอาจารย์ไปเป็นวิปัสสนาจารย์เถอะอย่าเป็นพระแบบนี้เลยเอาแล้วทีนี้เริ่มเกาหัวแล้ว
โยมบุกแล้วนะฮะโยมก็เอาความรู้ให้ แต่ตอนนั้นเราก็ แล้วพระวิปัสสนาจารย์กับอาตมาที่บวชมาปฏิบัติเนี่ยถือศีลอย่างเงี้ยนะไม่ใช่วิปัสสนาจารย์เหรอผมอยากจะกราบเรียนพระอาจารย์ว่าถ้าอาจารย์เป็นพระวิปัสสนาจารย์เนี่ยอาจารย์จะไม่สื่อสารแบบนี้อ้าวแล้วถ้าเป็นวิปัสสนาจารย์จะสื่อสารแบบไหนนั่นแหละผมก็กราบถวายถ้าพระอาจารย์ยังอยู่ในเพศสมณะได้พระอาจารย์ไปเป็นวิปัสสนาจารย์เถอะก็เห็นว่าพระอาจารย์ตั้งใจจะมาเข้าป่านู่นนี่นั่นแต่ถ้ายังไม่เป็นวิปัสสนาจารย์ยังไม่มีบัญญัติยังไม่มีที่จะเข้าใจอารมณ์เข้าใจความว่างเข้าใจอะไรที่มันมีความแตกต่างในแง่มุมต่างๆผมนิมนต์ศึกษาเถอะครับแล้วก็โยมก็จากไปนะก็ไม่เจออีกเลยนะครับเขามาเหมือนกับมาเผาเซรามิกแล้วเขาก็กลับเขาบอกว่าเป็นอาจารย์หมอชอคุณกิ๊กแล้วตั้งแต่วันนั้นอาตมาเนี่ยนั่งสมาธิทุกเช้าคำนี้มันก็จะขึ้นมาแล้วพระวิปัสสนาจารย์มันต่างจากเราตรงไหนวะนึกออกไหมคือทบทวนไงเนี่ยกำลังจะบอกว่าการที่เรามีกัลยาณมิตรเนี่ยแม้แวบเดียวก็เป็นประโยชน์แต่อยู่ที่เราจะถือทิฏฐิแบบไหนนี่เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่พูดวันนี้ครับถ้าคุณไม่เคยได้ยินสัจจญาณแล้วคุณถือเอาทิฏฐิว่าฉันเข้าใจแล้วฉันเป็นแล้วฉันใช่แล้วไม่มีใครบอกถ้าเป็นพระด้วยนะตอนนั้นอาตมาเป็นนวากาศนะปี52 53เป็นนวากาศนะกลับมานั่งทบทวนว่าอาจารย์เราก็สอนมาดีนะแต่ไอสัจจญาณเนี่ยคือไอสิ่งที่สมมุติเพื่อเรียกสภาวะเนี่ยถ้าเรียกสภาวะถูกนะครับสภาวะที่แจ้งนิโรธจะมีอาการบอกได้เลยว่าเป็นกิจแบบไหนซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราเข้าใจกิจเนี่ยอาการที่มันสำลอกออกมาเนี่ยกระบวนการที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสืบสาวเราเรื่องได้มันทำให้วันนี้มาแลกเปลี่ยนให้เข้าใจกันหรือว่าแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันเนาะว่าไอการจะละสมุทัยเนี่ยคือละอริยสัจสี่ให้เป็นกิจเราต้องทำนะครับไม่ใช่มานั่งนึกว่าเราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเรานึกแบบนี้เป็นสัจจญาณครับแต่ถ้านึกแล้วเนี่ยมันไม่ใช่กิจนะครับมันวิปลาสนะครับมันวิปลาสนะเป็นวิปลาสเป็นทิฏฐิอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นอาการหนึ่งในทิฏฐิ62อย่างแล้วอาจารย์รู้ได้ไงก็เพราะเรียนไงฮะเพราะศึกษาไงครับทีนี้ก็เริ่มเข้าใจว่าแล้วเราเป็นวิปัสสนาจารย์หรือยังเนี่ยถามคนอื่นบ้างคุณกิ๊กพอเป็นวิปัสสนาจารย์ได้ไหมทีนี้กิ๊กอะไรคะกิ๊กไม่สามารถค่ะแต่พูดถึงการเป็นวิปัสสนาจารย์หรือว่าธรรมอาจารย์เนี้ยค่ะจะต้องรู้ทั้งมีองค์ความรู้ทั้งปริยัติแล้วก็ปฏิบัตินะคะพระอาจารย์ครับนะคะแล้วก็ส่วนกิ๊กขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะพอดีกิ๊กเพิ่งไปในคำว่าสัจจญาณเนี่ยค่ะอย่างที่พระอาจารย์ว่าค่ะมันต้องมาจากการฟังและการศึกษาก่อนถ้าเราจะกำหนดในสัจจญาณในอริยสัจนะคะเราก็ต้องรู้ว่าทุกข์เนี่ยมีลักษณะยังไงนิโรธมรรคมีลักษณะอย่างไรโดยการฟังโดยการศึกษาแต่พอมาในลักษณะของกิจญาณแล้วมันจะต้องเข้าสู่การภาวนาค่ะก็คือกำหนดรู้ทุกข์สมุทัยมรรคก็คือเรื่องของขั้นการภาวนาเลยนะคะส่วนถ้าเป็นที่เราบอกว่ากัตตญาณคือตอนนั้นทุกกำหนดรู้แล้วค่ะอริยสัจสี่ทั้ง4อันเนี่ยมันถูกกำหนดรู้แล้วมันมีองค์มรรคปรากฏขึ้นในการประหารกิเลสแล้วค่ะเพราะฉะนั้นพี่ก็อยากจะแบ่งปันว่าเวลาที่เราพูดถึงสัจจญาณกิจญาณแล้วก็กัตตญาณค่ะมันจะต้องมาเป็นสเตจของอย่างที่พระอาจารย์บอกอะค่ะคือเรียนรู้ก่อนว่าทุกข์คืออะไรมีความหมายยังไงกิจญาณก็คือต้องเข้าสู่เส้นทางการภาวนาแล้วไปกำหนดรู้แล้วสุดท้ายมันจะรู้ว่าทุกเนี่ยเรารู้แล้วนะมันก็จะอยู่ในขั้นกัตตญาณค่ะอาจารย์ขออนุญาตแบ่งปันนะคะครับขอบพระคุณค่ะแล้วรู้แล้วนะแล้วไงก็เนี่ยก็เรากำลังรู้แล้วนี่ว่าทุกข์มันเป็นอย่างนี้แล้วจะอยู่อีกทำไมจะอยู่ร้อนนอนทุกข์อยู่ทำไมใช่ไหมต้องหาทางออกป่ะเนี่ยอาจารย์ปุ่นหาทางออกเพื่อที่จะปวดฟันต้องหาทางออกแบบวิทยาศาสตร์แบบคณิตศาสตร์
แบบไสยศาสตร์หรือจะออกแบบพุทธศาสตร์นั่นแหละครับเพราะนั้นที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็พูดให้เห็นว่าอ๋อที่เราต้องคุยกันเนี่ยเพื่อให้เห็นว่าอะไรนะให้เห็นว่าสิ่งใดที่เรารู้แล้วเราก็จะได้รู้เพิ่มชัดเจนขึ้นสิ่งใดที่เรายังไม่รู้ก็พัฒนาเข้าไปฝั่งนี้มั่งฝั่งนี้มีตัวแทนไหม นะเจริญพรโยมนภานะครับพุทธหมอเล้าพุทธหมอเล้านะครับท่านใดจะแลกเปลี่ยนเรียนเชิญได้นะครับโยมนุพันธ์ถามโยมนุพันธ์นี่นะเพราะว่าน่าจะเรียนมาเยอะแต่คนอื่นก็เรียนนะแต่ถ้าไม่ตอบก็ต้องถามโยมนุพันธ์แล้วกันนะ ในชีวิตปัจจุบันที่ทุกวันที่ทำอยู่เนี่ยอะไรที่โยมนุพันธ์คิดว่าละได้แบบเมื่อก่อนเคยมีแต่ตอนนี้ละได้เลยละอยู่เป็นปกติเลยคือพูดมาปุ๊บละเลยเหมือนความรู้สึกที่1+1 เท่ากับ2คือไม่มีความลังเลสงสัยว่ามันต้องตอบ2แน่นอนมีอะไรบ้างสักอย่างหนึ่งที่มั่นใจว่าเมื่อก่อนที่ไม่เคยศึกษาไม่เคยเข้ามาชีวิตหลั่นล้าอย่างเดียวพอตอนนี้เป็นลาบูบูแล้วละได้แล้วเชิญครับน่าจะเป็นแบบว่า น่าจะเป็นว่ากำหนดรู้อะค่ะเพราะฉะนั้นเพราะว่าฝึกการที่เราฝึกมาบ่อยๆเข้าพออะไรเกิดขึ้นปุ๊บเราก็กำหนดรู้มันก็จะกำหนดอยู่เรื่อยเพราะว่าพอมีเรื่องปัญหาพวกสื่ออะค่ะก็กำหนดดูที่ใจอะค่ะอันนั้นนะคะที่จะทำได้เร็วที่สุดเพราะว่าโยมติดกับการที่เข้าไปดูใจของโยมอะค่ะอาจารย์มันก็เลยแบบออโต้เป็นว่าพอเจ็บปุ๊บก็ดูใจเจ็บปุ๊บก็ดูใจเพราะว่าเมื่อวานก็เกิดขึ้นเพราะว่าโยมก็ไม่สบายมากแล้วก็โยมไม่รู้จะทำไงโยมก็ดูใจโยมพอกำหนดปุ๊บมันก็สักไม่เท่าไหร่ความเจ็บมันดับไปเองแล้วก็วูบหายไปเลยมาอีกทีก็ 2-3 ชั่วโมงมันก็เลยจะรู้สึกว่าตัวนี้จะคล่องกว่าอะไรเพราะเวลาพอจิตไหวอะค่ะจิตไหวใจรู้จิตไหวใจรู้อะค่ะอันนี้รู้สึกว่าจะได้ค่ะจะได้เร็วเพราะว่าเวลาอารมณ์มันเกิดถ้าเราเป็นนักปฏิบัติมันจะเหมือนกับเพื่อนเลยมันจะเข้ามาให้เราเห็นทันทีทันใดครับอาจารย์ถ้าเราฝึกแบบที่น้องๆเขาทำกันเนี่ยเขาจะเข้าใจตัวเขาได้เร็วว่าเรากำลังณขณะเนี้ยไหวแล้วก็รู้กำหนดว่ารู้แล้วมันเดี๋ยวมันก็ดับไปบางทีก็ยังดับขณะที่ว่าพูดอะไรหรืออะไรก็ลืมไปละอะไรเงี้ยฮะไอ้คำว่าลืมเนี่ยหมายถึงว่ามันดับพระอาจารย์คะครับแค่นี้ก็ได้พอนะคะแล้วเราเห็นไหมว่าเวลามันดับเนี่ยมันมีเหตุหลายเหตุให้ดับนะมันไม่มีเหตุเดียวด้วยนะบางใช่ไหมมันมีอาการมันมีลักษณะมันมีสภาวะว่าทำอย่างนี้อันนี้ดับทำอย่างนี้อันนี้ดับมีไหมไม่ค่ะไม่ได้มีความชำนาญขนาดนั้นรู้แต่ว่าพอกำหนดปุ๊บมันก็จะมีอาการแบบจิตกับกายแยกบ้างหรือมีอาการแบบหายวุบไปเลยบ้างอะไรเงี้ยเราไม่สามารถที่จะไปบอกว่าเราทำแบบนี้แล้วมันจะเป็นแบบนั้นเราเป็นแค่ได้กระบวนการเหมือนการต้มน้ำเราได้แต่เปิดไฟแล้วก็คอยให้น้ำมันเปลี่ยนอุณหภูมิมันไม่สามารถจะไปดักได้พระอาจารย์ทุกอย่างมันเป็นตามลำดับของมันไปค่ะแต่เราสังเกตได้หมายความว่าเราสามารถสังเกตได้ถ้าเราปฏิบัติเยอะๆเราจะสังเกตสเต็ปของมันนะคะก็เหมือนเราสังเกตปิติสุขเอกคตาค่ะพระอาจารย์พอเรากำหนดปุ๊บเนี่ยพอเราทิ้งความกังวลมันนิวรณ์มันดับมันก็จะมีจิตมันก็จะเคลื่อนไปรวมแล้วก็เกิดอาการที่สบายขึ้นพระอาจารย์ทุกมันก็จะดับเพราะนิวรณ์มันดับค่ะเอาตามหลักการนะอาจารย์ปิติเกิดไหมปิติมันจะเกิดอยู่ของมันด้วยตัวของมันเองเช่นว่าหายปวดท้องมันก็จะเกิดรู้สึกว่าโอ้ยดีจังหายไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นปิติเล็กๆที่เราไม่ได้คาดว่าโอ้ยมันเป็นอนัตตาแล้วไม่ใช่แต่เมื่อมันสนิทมันความรู้สึกปิติอะไรมันสนิทไปหมดมันก็จะเป็นเอกคตาคือยอมรับมันว่ามันจบไปแล้วแต่เดี๋ยวก็รู้ว่ามันจะต้องมาอีกความการปวดท้องมันก็จะมาเป็นระยะไปเรื่อยๆส่วนมากโยมก็จึงใช้อาการของความทุกข์ในกายค่ะช่วยให้โยมมีชีวิตอยู่ได้ไปวันๆพระอาจารย์
ครับอนุโมทนาครับเชิญครับมีคนฝั่งนี้เขาประท้วงอะไรครับประท้วงอะไรครับเชิญครับคุณ666อันนี้ก็มีคนประท้วงมากับผมเองครับ อ๋อครับผมทำไมพระมายานถึงทานเจพระเถรวาททานเนื้อได้พุทธเหมือนกันทำไมการกินอยู่ไม่เหมือนกันมหายานใช้พระไตรปิฎกอันนี้ต้องเป็นคำตอบถ้าถามอย่างนี้นะครับ ถามว่าทำไมวันนี้เรากินข้าวพรุ่งนี้เรากินก๋วยเตี๋ยว เห็นว่าเขาทานเจเพราะว่าพาเขาคือมันคือไม่มั่นใจเห็นเพื่อนที่แบบว่าชอบมหายานเขาบอกว่าพาเขาอะไรสักอย่างที่เราจะต้องปลูกผักกินเอง เขาอาจจะไม่บินนะบาทหรือเปล่าครับหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่มั่นใจนะแต่ว่ามันมีเหตุอยู่ครับที่ทำให้เขาต้องกินเจกันมันกว้างมากเลยนะมันกว้างมากเลย เชื่อไหมอาตมาเจอลูกเรียกอะไรนะลูกลามะคือพ่อก็เป็นลามะแล้วลูกก็เป็นลามะก็คือนักบวชทิเบตใช่ไหมครับเราไม่รู้ว่ามีกี่นิกายเคยสนทนากันตอนที่มีคลาสไดอะล็อกช่วงนั้นตอนที่มหาวิทยาลัยที่มอนี่แหละของคุณปามี่อาจารย์ปุ่นรู้จักนะเสร็จแล้วพอคุยกันปุ๊บเนี่ยนะเขาบอกก็เป็นลูกพระนะแล้วบอกบวชนานยังบอกว่าโอ้บวชมาก็10 กว่าปีแล้วนะทีนี้ถามว่าเอ้ยแล้วเป็นลูกพระได้ไงเอาพ่อเป็นพระเอ้าแสดงว่ามีเมียดิเลยก็ถามต่อว่าทำไมท่านพ่อท่านมีเมียได้เป็นพระที่มีเมียได้เขาให้เหตุผลว่ารู้ไหมครับว่าถ้าเกิดว่าไม่มีภรรยาหนาวตายเขาให้เหตุผลอย่างนี้นะครับทีนี้กำลังจะตอบคุณปุ้มเนาะคุณปุ้มเนี่ยถามมาว่าเนี่ยอ่านให้ทางนี้ได้ฟังนะทำไมพระมหายานถึงทานเจพระเถรวาททานเนื้อได้นะครับพุทธเหมือนกันทำไมกินอยู่ไม่เหมือนกันมหายานใช้พระไตรปิฎกอีกเล่มหนึ่งแล้วคนละชุดกับเราเหรอเอาอย่างนี้ก่อนนะครั้งแรกที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมเนี่ยมีคนบรรลุมีพระไตรปิฎกหรือยังไม่มีเอาแล้วอะไรเป็นพระไตรปิฎกล่ะเนี่ยนี่ไงเทียนจะดับทับคัมภีร์คือนี่รูปนามครับรูปนามเพราะฉะนั้นถ้าเราถามถึงอัตตาอัตตานี่ตอบกันในบัญญัตินี่เพียบเลยแต่ทีนี้ความสอดคล้องมันจะมีกระบวนการที่จะพัฒนาบัญญัติเนี้ยเข้าสู่กระบวนการเนี่ยนะครับให้เห็นกระบวนการของกิจญาณเนี่ยเป็นหลักเพราะวันนี้เราพูดถึงเรื่องละถามว่าถ้ากินเจเท่ากับเขาละเนื้อสัตว์ใช่ไหมใช่แล้วถ้าเขากินเนื้อล่ะเท่ากับเขาละกินผักใช่ไหมถ้าไม่กินเจกินเจอเนี่ยจะเป็นคนดีไหมครับคุณ6กินเนื้ออยู่ไหมทุกวันนี้แต่ก่อนที่ว่าไม่ได้อินอะไรกับพุทธนั่นคือจะไม่คนอื่นเขาไม่กินเนื้อวัวครับตอนนี้กินครับแล้วเวลาเรากินเนื้อวัวเนี่ยเรากินเนื้อของสัตว์ที่มีชีวิตไหมเป็นซากศพครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นว่าเป็นเนื้อเราเห็นว่าเป็นผักแต่ประเด็นคือไอ้นั่นคือเราเห็นมหายานเห็นเถรวาทเห็นคนไม่มีศาสนาเห็นกินไปแล้วสิ่งที่ควรละคือละเนื้อหรือละผักครับเดี๋ยวให้คุณเก๋ลงฟังข้างล่างนะเผื่อมีคนอยากสนทนาทางนี้ก็สนทนาได้นะครับอีกฝั่งหนึ่งได้ยินอยู่ถามคุณปุ้มนะคุณปุ้มนี่คนสงถามเหมือนกันครับผมถามว่าถ้าเรากินผักเนี่ยเราละอะไรถ้าเรากินเนื้อเนี่ยเราละอะไรวันนี้พูดถึงเรื่องละแล้วถ้าเราละเนื้อมันควรแก่เราไหมโอเคถ้าเกิดว่าไม่สบายอาจจะกินเนื้อมากไปเนื้อเป็นแอนแทรกอย่างเงี้ยเรากินเนื้อเป็นอาหารเรากินผักเป็นอาหารหรือเรากินเนื้อตามอยากหรือเรากินผักตามอยากเอาดูดีๆนะอะไรนะกินได้ผ่านการกินแบบบริสุทธิ์3บริสุทธิ์3มีอะไรบ้างคุณ6ชอบกินซะด้วยสิกินอะไรฮะ
ก็พระพุทธเจ้าให้กินเนื้อได้ผ่านการกินโดยที่เราไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้ลังเลสงสัยว่าเขาฆ่าเพื่อเรา นั่นแหละถ้าเกิดว่าลังเลสงสัยขึ้นมาทำไงครับก็กินไม่ได้ครับเช่นเมื่อวานพระเห็นไก่อยู่5 ตัววันนี้หายไป1 ตัวแล้วมีญาติโยมเอามาบิณฑใส่บาตรเนี่ยก็น่าจะกินไม่ได้ครับน่าจะกินไม่ได้ใช่ไหมครับเหตุที่ต้องไม่กินหรือกินไม่ได้เนี่ยเพราะอะไรฮะเพราะอะไรฮะที่กินไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันไม่บริสุทธิ์ใช่ไหมหรือว่าต้องอะไรนั้นต้องเชือดให้เลือดออกหมดก่อนหาความบริสุทธิ์แบบนั้นไหมไม่ใช่ใช่ไหมแต่บางคนบอกกินแล้วอ้วกนะพิจารณาอาหารก่อนกินจะผักจะเนื้อก็ต้องพิจารณาไอ้คำว่าพิจารณานี่แหละครับอย่างแรกคือสิ่งที่เรามาคุยกันเนี่ยเราละอะไรกันแน่เราละเนื้อเราละผักหรือเราละกิเลสเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้บริสุทธิ์3เนี่ยไม่ได้ยินไม่ได้เห็นนะไม่ไปสงสัยว่าเขาฆ่าเพื่อเราหรือเปล่าเนี่ยจบเลยนะจบเลยเพราะเรายึดเจ้าค่ะประเด็นคือยึดแล้วไม่รู้ว่ายึดเพราะฉะนั้นถ้ากินเนื้อยึดกิเลสกินผักยึดกิเลสไม่กินยึดกิเลสนี่เพราะไม่มีกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้ที่เป็นสัจจญาณต่อให้เป็นพระไตรปิฎกจำมาทั้งเล่มเลยนะจำมาทั้งเล่มเลยก็เหมือนที่เห็นนั่นแหละครับว่าเราจะมีความรู้แค่ไหนมันสำคัญตรงที่ว่าการกระทำของเรานั้นน่ะกิจนั้นน่ะเราทำโดยความรู้ที่ถูกต้องไหมถ้าเป็นความรู้ที่ถูกต้องสัจจญาณที่ถูกต้องแน่นอนว่ากิจก็จะเกิดร่วมด้วยเพราะเรารู้ว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่ต้องพิจารณาอย่างถูกต้องพิจารณาแล้วแยบคายกินผักกินเนื้อย่อมเป็นการกินแบบไม่เป็นโทษถ้าไม่มีสัจจญาณยากแหละครับไม่มีสัจจญาณไม่มีความเข้าใจยากนะครับยากแหละนี่แหละเราถึงเลยต้องเข้าใจแบบนี้แต่ถ้าถามหาความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนมันจะตอบออกไปไกลเรื่อยๆแม้แต่เถรวาทเองบางคนก็กินเนื้อบางคนก็กินผักครับคุณป้อมครับเชิญครับครับกำลังฟังอยู่แล้วก็พิจารณาไปเป็นสัตว์แล้วตกลงเราละอะไรกันแน่เราละเนื้อหรือเราละผักหรือเราละทั้ง2อย่างเขากินตามอะไรกินตามฉันตามตำราเหรอตำราบอกว่าห้ามฉันเนื้อก็ไม่ฉันเนื้อถูกไหมไอ้ฝั่งที่บอกฉันเนื้อได้ก็ไม่เป็นไรก็ตำราไม่ได้ห้ามถูกไหมก็ฉันไปทำเหมือนกับทำตามประเพณีของสงฆ์ที่ทำตามกันมาครับนั่นแหละทีนี้เรื่องนึงพุทธศาสนาเนี่ยถ้าไปเผยแพร่ทำไมเขาเรียกเผยแพร่กับแพร่เนี่ยมันต่างกันยังไงหลวงพี่อธิบายตรงนี้ดิทำไมไม่ใช้คำว่าไปเผยแพร่propagation ภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า propagation ครับผมต่างค่ะเอาครูภาษาไทยไหมนี่ครูภาษาไทยครับเชิญขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวผมลงให้ครับนี่ครูภาษาไทยควรยึดภาษาไทยต้องดูตัวบาลีเป็นหลักครับเดี๋ยวครูภาษาไทยก่อนเชิญครับครูภาษาไทยเดี๋ยวเราไปทีละสเต็ปนะเอาที่ใกล้ก่อนคือเข้าใจภาษาไทยผ่านภาษาไทยก่อนครับความเห็นของครูภาษาไทยครับแผ่กับแพร่ครับแพร่เป็นจังหวัดใช่ไหมครับแผ่นี่คือใกล้แล้วนอนยาวเลยเดี๋ยวโยมเก็บ5 บาทของอาจารย์ไว้ก่อนนะได้เอาอีกแล้วเอาเชิญเดี๋ยวพี่ให้ว่ามือว่ามา10 บาทเอาอีกแล้วไม่เป็นไรที่คอยเก็บอยู่กำพริกเอาเชิญอันนี้มันเป็นเรื่องการใช้ภาษาค่ะในภาษาไทยค่ะถ้าเผยแผ่เราจะใช้กับศาสนาค่ะแต่ถ้าเผยแพร่เนี่ยเราจะใช้กรณีที่เหมือนกับแพร่ข่าวสารหรือแพร่เชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยในการใช้ค่ะมันไม่เหมือนกันค่ะ
แต่เป็นเรื่องภาษาค่ะครับ โอเคไหมดีจังเลยช่องนี้มีอาจารย์ภาษาไทยปวดฟันก็ยังขึ้นมาคือหลักการมันวางไว้แบบนั้นว่าอย่างนั้นแพรเนี่ยต้องใช้กับอย่างนี้แม่ต้องใช้กับอย่างนี้ใช่การใช้ภาษามันเป็นอย่างนี้ค่ะอย่างเช่นขนาดภาพลักษณ์กับภาพพจน์ไม่เหมือนกันเลยอย่างเช่นจะพูดถึงภาพสมมุติจะพูดถึงพระอาจารย์ชัยพลใช่ไหมคะเราจะใช้ภาพลักษณ์หรือใช้ภาพพจน์อันนี้คนก็จะใช้กันผิดเหมือนกันค่ะคนส่วนใหญ่จะใช้ว่าไงคะคุณปองว่าใช้ว่าไงถ้าเราจะพูดถึงพระอาจารย์ชัยพลจะใช้ภาพลักษณ์หรือภาพพจน์คะดีโมว่าไงภาพพจน์ค่ะนี่แหละค่ะดีโมทุกคนใช้ผิดหมดเลยค่ะไม่ได้ค่ะใช้ได้แค่อย่างเดียวค่ะมันเป็นเรื่องของภาษาค่ะต้องใช้ภาพลักษณ์เหรอคะพี่ปุณใช่เพราะว่ามันมีความหมายค่ะลักษณ์แปลว่าลักษณะที่ทำให้เกิดภาพเราใช้กับบุคคลหรือสถานที่องค์กรหน่วยงานเราจะใช้ภาพลักษณ์ค่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่เราใช้ภาพพจนะแปลว่าคำพูดที่สร้างให้เกิดภาพอะค่ะเพราะฉะนั้นมีนิ่งหรือความหมายมันแตกต่างกันเหมือนแพร่กับเผยแผ่กับเผยแพร่เมื่อกี้อะค่ะอันนั้นก็คือมีนิ่งของคำมันแตกต่างกันเราไม่สามารถใช้ร่วมกันได้แต่คนส่วนใหญ่ใช้ผิดเหมือนที่เมื่อกี้พี่ทดลองถามนิมูก็ใช้ผิดคนส่วนใหญ่ใช้ผิดนะคะค่ะก็มาช่วยพูดคำว่าตากลมเนี่ยนะอาจจะอ่านว่าตากลมก็ได้ถ้าไปอยู่ปากเหวเนี่ยค่ะอันนี้ก็คือเกิดจากความไม่ค่ะเกิดจากความไม่รู้อะค่ะใช่ไม่รู้ก็เลยใช้ผิดเป็นแบบนั้นนะคะแสดงว่าไม่ได้ฟังที่ถูกมีจริงๆมีอีกนะคะก็คือเอาชนิดที่แบบหายปวดฟันเลยใช่ไหมเวทนากับเวทนาค่ะเขียนเหมือนกันเลยอาจารย์เขียนบนกระดานก็ได้ค่ะคำว่าเวทนาค่ะถ้าในทางถ้าในทางบาลีเราความหมายไม่เหมือนกันด้วยนะคะเวทนาในทางบาลีเนี่ยเราจะหมายถึงอะไรนะความรู้สึกใช่ไหมคะแต่ถ้าเมื่อไหร่เราพูดว่าเวทนาค่ะมันจะเป็นมีนิ่งในภาษาไทยทันทีเลยค่ะว่าโอ้โหคนนี้นี่ดูน่าสมเพชเวทนาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะไม่เหมือนกันนะคะตั้งที่เขียนเหมือนกันด้วยแต่ออกเสียงไม่เหมือนกันความหมายก็แตกต่างกันค่ะโอเคนะครับโอเคเดี๋ยวกลับมาที่ท็อปิกก่อนเนาะเดี๋ยวจะไปไกลกว่านี้นะครับภาษาไทยชั่วโมงภาษาไทยไม่ล่ะครับคือสิ่งเดียวที่วันนี้ต้องการสื่อสารคือเหมือนคำถามของคุณปุ้มเนี่ยเป็นคำถามที่ดีมากครับแต่ประเด็นคือไม่ว่าจะนับถือพุทธไหนก็แล้วแต่พระพุทธเจ้าเจาะไปที่อะไรครับเจาะไปที่สภาวะว่าบัญญัติใดที่เราควรละก่อนบัญญัติใดที่เราควรละก่อนเมื่อกี้นี่แหละถูกเลยแผ่กับแพร่ปุ๊บเข้าใจถูกแล้วมันก็ต้องละความเห็นผิดเห็นไหมดังนั้นถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยอย่าไปกินนะเนื้อเนี่ยก็ต้องอธิบายว่าเหตุที่ไม่ควรกินเนื้อเนี่ยเพราะอะไรอย่างเช่นช่วงนี้เนื้อเนี่ยมีโอกาสเป็นแอนแทรกสูงมีพยาธินู่นนี่นั่นเกิดเห็นโทษเห็นภัยขึ้นมาก็เลยไม่กินเนื้อเป็นปัจจัตตังอย่างนี้ละแบบนี้ละแบบนี้มีเหตุผลละแบบนี้มีความเข้าใจถ้าละแบบนี้ปุ๊บเป็นสัจจะของคนนั้นถ้าละแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะเขาเรียกว่าวิชมานะบัญญัติครับการละที่เข้าใจด้วยเหตุและผลที่ถูกต้องเป็นวิชาเหมือนคุณ66บอกว่ามันมีบริสุทธิ์3อยู่จะกินเนื้อจะกินผักนู่นนี่นั่นแต่ถ้าเป็นเนื้อที่ไม่บริสุทธิ์3อย่างเลิกอาตมานี่เจอมาเลยคุณ66นะครับไปเขานิมนต์ไปเขาเรียกว่าไปสวดวันที่จะเผานะเผาศพนะครับวันนั้นเขานิมนต์พระไปเยอะแล้วก็เขาไปถวายสังฆทานอุทิศให้เป็นครั้งสุดท้ายครับพระเยอะครับเนื้อไม่พอครับเดินจูงผ่านหน้าไปเลยครับแล้วเสียงร้องออกมาครบเลยนะตาเห็นหูได้ยินครับแล้วก็ออกมาเป็นถ้วยนี่แหละทำเพื่อเรานะครับอาจารย์ครับแต่เราก็สามารถปฏิเสธในการกินได้ใช่ไหมก็สดน้ำ คือถ้าเข้าใจถ้ารู้แต่ถ้าไม่เข้าใจไม่รู้ล่ะครับก็ได้รับผลไปตามความไม่รู้เพราะนั้นชื่อว่าสัจจะเนี่ยมันคือความรู้ที่ต้องรู้ว่าสิ่งนั้นสมมุตินั้นควรแก่เราอย่างไรหรือไม่ควรแก่เราอย่างไรครับพอเข้าใจใช่ไหมครับสมมุติว่าคุณ66บอกว่ามันต้องบริสุทธิ์3ถึงจะกินเนื้อนั้นได้นะก็
ก็คือไม่ได้ยินไม่ได้เห็นไม่ได้รับทราบรับรู้ว่าเขาทำเพื่อเรา ถ้าเข้าใจอย่างนี้แล้วประคับประคองอย่างนี้ได้เป็นวิชาก็เป็นกิจญาณไปด้วย แต่ถ้าเริ่มโอ้โหเริ่มอยู่ไม่ติดแล้วเฮ้ยนี่เขาฆ่าเพื่อเราเปล่าเนี่ยเฮ้ยเราได้ยินหรือเปล่าสงสัยแบบนี้ปุ๊บนี่ต้องทิ้งเลยนะเห็นไหมเพราะฉะนั้นถามว่าเรานี่ปฏิบัติธรรมหรือใช้ชีวิตเนี่ยเพื่ออะไรฮะเพื่อมหายานเพื่อเถรวาทหรือเพื่ออะไรกันแน่เพราะฉะนั้นพอเรารวมศูนย์เข้ามาเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราควรละเนี่ยหนึ่งคือละสิ่งที่สมมุติผิดให้ถูกถ้าละสมมุติผิดถูกแล้วเนี่ยต้องทำสมมุติที่ถูกนั้นนะให้เป็นกิจที่ควรทำอย่างเนี้ยเอาโอเคเผยแผ่เรารู้แล้วเผยแพร่ใช่ไหมเผยแพร่ใช้กับศาสนาใช้กับแนวความคิดถ้าแผ่เนี่ยเป็นอาการของรูปนะคืออาจารย์พูดสลับ ฮะอาจารย์พูดสลับเมื่อกี้เผยแผ่กับศาสนาเผยแผ่กับศาสนาเห็นไหมเนี่ยมีกัลยาณมิตรไงภาษาอาตมาเนี่ยทำเรื่องนี้เลยนะอาตมาทำเรื่องนี้เลยนะเนี่ยรูปแบบการเผยแผ่วิปัสสนานานาชาติเห็นไหมก็ใช้คำว่าแผ่ภาษาอังกฤษเรียก publication เนาะรากศัพท์ไทยส่วนใหญ่จะมาจากสันสกฤตกับบาลีใช่ไหมครับที่มันเป็นคำเรียกอะไรต่างๆที่เราใช้กันเนี่ยครับแต่ความหมายถึงเราต้องเข้าใจว่าสถานะของความหมายก็เปลี่ยนถ้าไปใช้บอกว่าเธอจงมีมานะนะเด็กคนนี้มีมานะอุตสาหะนะเป็นโพสิทีฟเลยนะแต่บอกว่าเนี่ยเธอเนี่ยมานะ9เลยนะแล้วถามว่าที่นั่งอยู่ในห้องนี้มีใครไม่มีมานะทั้ง9บ้างครับถ้ามีบอกด้วยนะแสดงว่าคนนี้จบกิจแล้วตอนเด็กๆผมก็ได้เรียนนะมานะวีระมานีชูใจนั่นแหละแสดงว่าทันหลักสูตรเก่าทีนี้การละกระบวนการที่สรุปแล้วกันนะวันนี้21 นาฬิกาแล้วนะครับสิ่งที่มาสื่อสารวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยในสถานการณ์โลกปัจจุบันเนี่ยนะครับไม่ว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ถ้าเราละสิ่งนั้นไม่ได้สิ่งที่เป็นกุศลไม่ควรละนะแวบไปหาคุณกิ๊กอีกทีหนึ่งนะหลายคนบอกว่ากุศลเนี่ยติดไม่ได้นะควรละนะจริงๆแล้วเนี่ยกุศลไม่ควรละครับกุศลนี่ไม่ควรละแต่ควรทำให้เจริญทีนี้มันมีเจริญสองส่วนนะคือเจริญกุศลเพื่อกุศลเองกับเจริญกุศลเพื่อกุศลยิ่งขึ้นไปเจริญกุศลเพื่อกุศลเองคืออะไรครับคือกุศลเนี่ยให้ผลเป็นสุขติอันนี้คือเจริญกุศลเพื่อเกิดเป็นกุศลอีกลักษณะหนึ่งเป็นเครื่องอยู่ไปอีกลักษณะหนึ่งกับเจริญกุศลเพื่อกุศลยิ่งขึ้นไปครับก็คือเจริญกุศลเพื่อละความเห็นผิดให้หมดจดสุดท้ายคือไปละอุทุมภาคิยสังโยชน์นะครับละอะไรครับละรูปประพบอรูปประพบไปละไปในสิ่งที่เป็นที่สุดอย่างนี้เป็นต้นแต่ชีวิตต้องมีกุศลเสมอเชิญครับคุณกิ๊กครับขออนุญาตค่ะขออนุญาตเพิ่มเติมอีกนิดนึงอะค่ะปกติที่เราพูดถึงว่ากุศลนะคะก่อนที่เราจะไปถึงที่คือเราเจริญกุศลเพื่อที่จะเป็นบาดฐานของสมถะและวิปัสสนาค่ะเราถูกสอนกันมาอย่างนี้เพราะว่าเวลาที่เรามีกุศลในจิตแล้วไม่ว่าเจริญกุศลบ่อยๆมันจะทำให้ใจเรามันเบาสบายแล้วก็มันมีกุศลเขาเรียกว่ายังไงคะมันอาจจะฟังดูแล้วมันคือเวลาหนูใส่บาตรเราถูกสอนว่าให้สิ่งที่เราทำไว้สิ่งเหล่านี้เป็นบาตรของสมถะและวิปัสสนาเมื่อเราที่มันนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมหรือมันมีเหตุการณ์อะไรที่มันทำให้เราไข้เขค่ะเราไปนึกถึงสภาวะค่ะอาจารย์ไปนึกถึงขณะใจที่มันกำลังให้ค่ะขณะใจหรือว่าความรู้สึกกุศลนั้นนะคะเรานึกถึงกุศลนะคะความรู้สึกนั้นแล้วมันเป็นบาตรที่จะต่อให้เป็นวิปัสสนาได้เช่นเวลาพระอาจารย์สอนเราเจริญเมตตาใช่ไหมคะพอเราเจริญเมตตาเสร็จเราต่อจากสมถะนั้นให้เป็นวิปัสสนาได้ก็คือเราต่อไปได้ค่ะมันก็จะมีอีกแง่มุมที่เราบอกว่าเจริญกุศลเพื่อที่จะเป็นบาดฐานของสมถะและวิปัสสนาค่ะกราบขอบพระคุณค่ะครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ย
กุศลธรรมากุศลธรรมาอัพพยากตาธรรมามันก็จะมาตอบเรื่องของสัจจญาณอีกความรู้ที่ต้องเข้าใจครับ ถ้าหมายความว่ากุศลเป็นสิ่งที่ควรละใครเป็นคนละกุศลครับถ้าไปทำอกุศลเมื่อไหร่แสดงว่าละกุศลแล้วชีวิตที่ละกุศลจะแล้วจะอยู่ยังไงครับอ้าวทีนี้แล้วปัญญาที่เกิดจากกุศลที่มีอยู่ล่ะก็คือการเจริญแล้วทีนี้ไอ้คำว่าเจริญนั่นแหละภาวนาแล้วถามว่าถ้าเราใช้คำว่าเจริญกับอกุศลได้ไหมขอให้อกุศลเจริญยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดอาจารย์ปุ่นก็บอกสาธุเห็นไหมมันเป็นอย่างนี้ได้ไหมเอาขอให้อกุศลของคุณปูเจริญคุณปูจะว่าไงคุณปูบอกป้ายหน้าเลยเจ้าค่ะเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คำเนี้ยสำคัญนะนี่ก็กลับมาเหมือนกันว่าถามว่าทุกวันนี้เราคุยธรรมะเราสนทนาธรรมะหรืออะไรก็แล้วแต่ในชีวิตประจำวันของเรามันมีช่วงเวลาไหนบ้างที่เราจะพอจะฟังแล้วมันละอกุศลได้บ้างเอาจริงๆนะนั่นนี่1 ชั่วโมงมานั่งคุยกันเนี่ยใต้อาตมานั่งตรงนี้อาตมาก็เมื่อกี้ก็ไปคุยกับเจ้าคณะอำเภอนะครับ ก็เนี่ยน่าสงสารเนาะพระเรานู่นนี่นั่นก็คุยเรื่องพระอีกเลยเพราะมันเป็นกระแสเพราะฉะนั้นพอจิตเรามันมีความรู้เนี่ยอกุศลเนี่ยต้องทำยังไงมันก็ต้องฟังมาว่าวิธีการละทำยังไงวันนี้สรุปก็คือละได้ละเลยครับแต่อย่าละเลยที่จะละให้ได้เข้าใจตรงกันนะละได้ละเลยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าจะต้องมีสิ่งนั้นก่อนจะต้องทำสิ่งนั้นก่อนจะต้องไปจัดการคณะสงฆ์ก่อนจะต้องไปเอาไอ้คนนั้นออกไอ้คนนั้นเข้าก่อนนี่ละได้ละเลยทำอย่างนี้นะครับแต่ถ้าละเลย1คือละเลยสัจจะที่ควรเข้าใจถ้าละเลยอย่างนี้นะครับต้องบอกว่าไม่ต้องเข้าคาสิโนครับนะครับเพราะว่าถ้าเข้าคาสิโนแล้วเป็นไงครับต้องเบิกชิปมายังไม่ได้ชิปเลยหายซะแล้วต้องเข้าใจนะคุณทั้งหลายนึกชื่อไม่ออกลืมเฉยเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวอย่างแรกเลยเนี่ยคือการสดับการฟังเนี่ยต้องแยกแยะต้องใคร่ครวญนะครับเพราะฉะนั้นถ้าฟังถูกทำกิจผิดมีโอกาสน้อยมากนะครับก็บอกคุณปุ้มนะครับว่าถ้าถามว่ามหายานกับเถรวาทเนี่ยต่างกันโดยบัญญัติสมมุติครับแต่สภาวะที่เป็นกิจนั้นอยู่ที่เราถ้าเราเจริญโดยการกินผักแล้วสามารถเจริญโดยการกินผักแล้วละอกุศลได้กินไปเลยครับทั้งชีวิตถ้ากินหมูกินเนื้อแล้วละอกุศลได้เคยไหมแบบว่าเนี่ยดูสิพวกเนี้ยไม่ยอมละเลยนี่เทศกาลกินเจยังกินตามอยากอยู่เลยอันนี้เรียกว่าละอกุศลไหมกินผักแล้วละอกุศลไหมคุณ66คือผมขอเติมได้ไหมครับไอ้ตัว3ตัวเนี่ยเขาพูดถึงอริยสัจ4ใช่ไหมครับที่เป็น3ญาณแล้วก็ที่แบบว่าตัดจากก็คือว่าตัวตัดจากญาณก็คือว่าให้รู้ในทุกข์รู้ในเหตุให้เกิดทุกข์รู้ในความดับทุกข์รู้หนทางให้ถึงความตัวกิจญาณก็คือว่าทุกข์เป็นกี่คนรู้สมุทัยเป็นกี่คนอะไรพวกนี้ครับจนไปถึงกัตยาอันนี้แล้วเวลาปฏิบัติเนี่ยเวลาถือว่าทุกข์ความหมายทุกข์คือไอ้ตัวขันธ์5เนี่ยเวลาถือว่าเราโกรธเราก็รู้ว่าคืออย่างแรกเราต้องเอาบัญญัติไปจับก่อนใช่ไหมจนมันเต็มรอบมันจะเกิดเป็นสติตั้งขึ้นมาจนมันเห็นเกิดดับตลอดเองใช่ไหมครับคืออย่างนี้ฮะ การรู้บัญญัติเนี่ยมี2ภาวะนะรู้บัญญัติแต่บัญญัตินั้นกับกั้นสภาวะกับรู้บัญญัติเพื่อส่งเสริมสภาวะอย่างยกตัวอย่างเช่นท้องพองอย่างเงี้ยท้องพองหรือลมหายใจเข้าก็ได้ลมหายใจเข้าพอเรารู้ลมหายใจเข้าใช่ไหมครับเราบอกว่าพุทธอย่างเงี้ยเป็นต้นถ้าใจมันใช้คำว่าพุทธเนี่ยแต่ไม่เห็นสภาวะว่าลมหายใจมันดับไปมันขาดไปมันตั้งอยู่ยังไงแสดงว่าไงแสดงว่าบัญญัตินั้นน่ะกลายเป็นสภาวะที่เป็นอวิชชะแทนคือมันไปขวางสภาวะพองหนออย่างเงี้ยท้องมันยุบแต่เรากลับไปพูดว่าพองหรือบางครั้งเนี่ยไม่เห็นพองไม่เห็นยุบนะเห็นสั่นอย่างเดียวเลยมันก็เลยต้องเปลี่ยนบัญญัติแสดงว่าบัญญัตินั้นน่ะ
ถ้าเข้าใจในสมมุติแล้วสมมุตินั้นแจ่มแจ้งต้องไปวัดกันว่ากิจของสมมุติสมมุตินั้นมีผลต่อกิจยังไงครับถ้ากิจถูกใช่ไหมเมื่อกี้พูดเองนะนั่นแหละครับต้องไปดูครับว่าตัวสัจจะเป็นบัญญัตินั้นเป็นบัญญัติยึดหรือบัญญัติเพื่อการละถ้าเป็นบัญญัติเพื่อการยึดผิดยิ่งแล้วใหญ่เลยยึดถูกโดยบัญญัติหรือยึดถูกแล้วกิจทำถูกด้วยคือเห็นในอรรถกถาท่านกล่าวว่าตัวสัจจะถือว่าเราไปกำหนดรู้ถูกปุ๊บไอ้สมุทัยมันจะถูกละไปโดยอัตโนมัติแล้วการที่ไอ้ตัวสมุทัยกับถูกดับไปมันคือนิโรธมันแจ้งขึ้นมาไอ้การทำแบบเนี้ยรู้ทุกรู้เหตุให้เกิดทุกข์ด้วยแล้วก็รู้ว่าทุกข์เป็นกี่คนอะไรพวกนี้มันเป็นสุดท้ายคือมันก็คือมรรคที่ว่าถูกดำเนินอะไรพวกนี้ใช่ครับเคยได้ยินคำว่าแทงตลอดไหมฮะทำไมบางคนฟังอยู่แล้วบรรลุเลยแล้วเขาปฏิบัติตอนไหนมันแทงตลอดไงมันแทงทั้งปริวัติ3อาการ12มันแทงตลอดมันไม่ได้แทงว่าต้องแทงสัจจะก่อนนะเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยเห็นสัจจะต่อเฉพาะสภาวะเลยไม่ได้เห็นสัจจะที่ต้องจำนึกออกไหมฮะมันเข้าไปแทงด้วยทิฏฐิที่ถูกต้องมันแทงตลอดได้เลยแต่ของเรานี่แทงเข้าแทงออกมันไม่ทะลุไงเพราะมันไม่ทะลุมันไม่แทงตลอดมันไม่แทงตลอดเราก็เลยต้องถอยเนี่ยกิจของสภาวะเนี่ยจึงมีอนุโลมปฏิโลมเพื่อที่จะผ่านให้ตลอดเหมือนสว่านเห็นไหมสว่านเนี่ยคว้านตัวเองก่อนแล้วพอแทงเข้าไปในเนี้ยเพราะฉะนั้นขนาดที่หมุนรอบตัวเองงานยังไม่เกิดแต่กำลังเตรียมเพื่อให้งานมันเกิดศีลสมาธิทานศีลพอเริ่มภาวนานั่นแหละคือแทงเข้าไปในกิจแล้วแทงเข้าไปแล้วเนี่ยสว่านดอกหักอีกก็ต้องเปลี่ยนดอกคือกำลังจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีความสืบต่อกันและสามารถที่จะสืบค้นโดยบัญญัตินี่แหละครับว่าสภาวะที่ได้นั้นเป็นสภาวะหรืออาการที่เป็นไปด้วยกิจนั้นหรือเปล่าเพราะคำอธิบายมันมีหมดแล้วเข้าใจอย่างนี้ครับหลวงพี่ครับก็เคยฟังพุทธวจนะมาบ้างนะครับเขาบอกว่าคำในพุทธวจนะเนี่ยมันจะส่งเสริมกันตลอดคือไม่ว่าคุณจะไปจับจุดไหนหัวข้อไหนมันก็จะลิงก์ไปหาหัวข้ออื่นๆได้หมดทีนี้ในความหมายที่หลวงพี่พูดเมื่อกี้ผมว่าคนที่เขาไปรู้โดยที่ยังไม่ได้ศึกษาอะไรมากนะพูดในความภาษาบ้านๆแล้วกันครับเขาไปจับจุดนี้แล้วเหมือนกับมันวิ่งไปถูกจุดอื่นได้หมดแบบนั้นครับเป็นลักษณะนั้นหรือเปล่าบางทีบางคนเอาในเรื่องของอะไรอีลิโอตัปปะใช่ไหมแล้วบางคนก็ไปเอาในเรื่องศีลมันก็เชื่อมกันไปหมดเลยถูกต้องไม่ผิดศีลใช่ไหมมันไม่ปฏิบัติศีลเนี่ยก็ไม่กล้าทำบาปอยู่แล้วถูกไหมเพราะไม่ทำบาปมันก็เชื่อมไปในแต่ละเรื่องแต่ละหัวข้อถูกไหมผมคิดว่าธรรมะนี่มันเหมือนกับอะไรเป็นก้อนเดียวนะแต่ว่าพุทธะเนี่ยท่านแยกออกมาให้เห็นว่าส่วนปลีกย่อยมีอะไรบ้างครับมันจะอิงกันทั้งหมดใช่ครับ1จุดหมายหลายหนทางครับครับที่มันอะไรพระอัญญาใช่ไหมพระอัญญาโกณทัญญาท่านก็เข้าไปศึกษากับพุทธะเนี่ยก็ไม่นานใช่ไหมทำไมฟังทำครั้งเดียวใช่ไหมที่ว่าธรรมจักรหรือเปล่าแล้วท่านก็บรรลุเห็นอะไรก็ยังเห็นอริยสัจ4ความจริงเห็นความจริงเลยครับแต่ทำไมองค์อื่นถึงยังไม่เห็นณขนาดนั้นถ้าพูดแล้วเนี่ยถ้าพูดเกริ่นนะเกริ่นที่ให้เห็นที่มาที่ไปนะครับผมพระอัญญาโกณทัญญาเคยเกิดชาติหนึ่งที่ท่านอธิษฐานว่าขอให้ท่านเป็นสำเร็จในสำเร็จธรรมเป็นองค์แรกตอนที่ถวายข้าวกับพระพุทธเจ้าองค์ก่อนนู้นนั่นคือเหตุการณ์ที่ส่งเสริมมา1ละ2อัญญาโกณทัญญาเป็นพระรูปเดียวตอนนั้นไม่เป็นพระเนาะเป็นนักบวชคนเดียวครับเป็นนักบวชคนเดียวเป็นฤาษีก็ได้ที่ทำนายว่าพระเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยจะเป็นพระพุทธเจ้าเห็นไหมมันย้ำมันไม่ใช่อยู่ๆว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะตัดยอดตรงที่ว่าเนี่ยที่ท่านเป็นรูปแรกก็เพราะอย่างนี้
มันมีเหตุที่ต้องแสดงเพิ่มเพื่อที่จะให้เราเห็นว่าเฮ้ยท่านไม่ได้อยู่ๆมาสั่งสมอย่างเช่นสุภัททะก็ดีสุภัททะก็เกี่ยวนะสุภัททะเป็นพี่น้องกับอัญญาโกณทัญญะนะครับเหตุของอัญญาโกณทัญญะถวายก่อนครับข้าวแปลงเดียวกันพี่ถวายก่อนน้องบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนค่อยถวายนะครับร้อยข้าวสุกก่อนพี่มีคั้นน้ำนมเห็นไหมมันจะเกี่ยวกันไปหมดเลยนี่ถามว่าถ้ากรรมแบบเนี้ยเราไม่ฟังนะเราไม่ฟังสูตรเราแต่อภิธรรมนะครับบางทีพอไปพูดแล้วมันจะแข็งกระด้างนะแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาแต่สูตรเราไม่เอาอภิธรรมสภาวะทั้งหลายเนี่ยอธิบายเป็นความปราศจากสัตว์บุคคลได้ก็ต้องอาศัยอภิธรรมทีนี้เอาสูตรเอาอภิธรรมไม่เอาวินัยแย่เลยทีนี้นะครับนะก็เหมือนอย่างนี้แหละอรหันต์เป็นโยมก็ได้ไม่ต้องบวชหรอกนะก็จะชวนกันไปเป็นแบบเป็นโยมอย่างเดียวโอ้นี่เห็นไหมพระไม่มีดีแล้วนะพระมีต่อมน้ำดีคือที่จริงแต่ก่อนก็มันจะมีอยู่ต่อมตัวเป็นวินัยกับเป็นพระธรรมใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นไอ้ตัวพระธรรมก็ย่าเป็นสองอย่างคือพระอภิธรรมกับพระสุตตันตะใช่ไหมครับเขาเรียกเมื่อก่อนเขาเรียกธรรมวินัยนี้มาคู่กันเสมอครับธรรมวินัยนะครับธรรมวินัยก็เป็นของพระพุทธเจ้าการอธิบายอภิธรรมคือการอธิบายโดยไม่ชี้ความเป็นสัตว์บุคคลแต่อธิบายถึงสภาพที่เป็นสภาวะซึ่งไอตัวสภาวะที่เป็นอภิธรรมนี่แหละครับมันไม่มีคำอธิบายในหลักเกณฑ์ขององค์ความรู้แบบอื่นมีแต่ในพระพุทธศาสนาถ้าหาอธิบายความรู้ที่ปราศจากสัตว์บุคคลตัวตนในองค์ความรู้แบบอื่นลองเอามาพูดดูมันจะไม่ลงครับอยากเอาง่ายๆวันนี้อาตมาถามลมหายใจเป็นรูปเป็นนามอย่างเงี้ยลมหายใจจับต้องไม่ได้อย่างเงี้ยหลับตาเห็นอะไรไม่เห็นอะไรเลยอันนี้คำพูดแบบนี้แสดงให้เห็นถึงความรู้แล้วว่าความรู้เนี่ยพอเข้าใจสภาวะไหมโอเคครับตอนนี้ 21:14 นาทีนะครับขอบคุณทั้ง2ช่องทางวันนี้ขอลงพร้อมกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวอาตมาก็ต้องเดินทางกลับตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาพอสมควรสรุปนะครับวันนี้เราใช้ชีวิตแล้วให้เราสังเกตดูครับว่ากิจที่เราทำในหน้าที่ต่างๆจะเป็นคุณยายเล็กจะเป็นคุณน้าคุณป้าคุณอาทั้งหมดเนี่ยละอกุศลได้ไหมจะกินเนื้อกินผักจะนับถือศาสนาไหนก็แล้วแต่ถ้าเราละอกุศลได้แล้วกุศลมันเจริญละได้ละเลยครับละได้ละเลยแต่อย่าปล่อยให้ชีวิตละเลยการระลึกรู้ตามเป็นจริงเพราะถ้าละเลยการระลึกรู้ความเป็นจริงเป็นไงครับสิ่งที่ละได้จะไม่ใช่สิ่งที่ควรละเลยครับอนุโมทนาครับสุดท้ายนี้ขออ้างคุณพระรัตนตรัยครับคุณศีลคุณทานคุณภาวนาคุณสัมมาปฏิบัตินะครับหนุนนำหนุนส่งให้เราท่านทั้งหลายนะครับปรารถนาที่จะละอกุศลเมื่อใดก็ขอให้ละได้ทันทีทันใดจนถึงมรรคผลพระนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเจริญพรครับ